เสียงไพเราะพี่ดำรงวงทองครับน้ำคลองที่ปลายท้องทุ่งสาวลงชนกุ้งอยู่ท้ายทุ่งเววาแดนนี้คือสวรรค์บ้านนาในน้ำมีปลาในนามีข้าวทั่วบ้านฉันหลับฝันดีที่เพิ่งไม้ไผ่ถึงจนทนได้และภูมิใจไม่จางคนท้องนามือนาบางรำเขียวฟ้าสร้างพลังชาติไทยกระถิ่นริมทางปลายางริมทุ่งน้ำพริกผักบุ้งโอ้ลมหายใจอาบดินกินแดดรำไปอย่างไทยผิวกายบ้านแกร่งหอมกลิ่นเนื้อนวลเมื่อจวนฟ้ารุ่งหอมทวนลมทุ่งบ้านนาหน้าแลสาวท้องนาถึงแก้มไม่แดงฝีมือต้มแกงเสน่ห์เจ้าแรงเรื่องเกินหอมกลิ่นเนื้อนวลเมื่อจวนฟ้ารุ่งหอมทวนลมทุ่งบ้านนาหน้าแลสาวท้องนาถึงแก้มไม่แดงฝีมือต้มแกงเสน่ห์เจ้าแรงเรื่องเกิมันเปลี่ยนค่ายแล้ว เปลี่ยนค่ายจากทัวร์ไปแล้วดีนะเราไม่แตกไปทัวร์ดีนะ นั่นน้ำแต่จะตนกินแล้วเนี้ย โอเคอ๋อเจ๊ยิง กวนไม่อยู่ตางอยู่ มันก็เพราะเลยพี่ไปเที่ยวนี้ไงเนี่ย ว่างจากงานหวานไทยจะร้องมาลายใบข้าวห้อยโพสาวจำปาเจ้าเป็นเทพธิดาฟ้อนานดุงผ้าดุงใจเดิมหน้าสวยด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเราไม่เคยเดิมต่อดินสอ
ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลงคอยได้ไหมคนดีโอ้เคยพูดหลายทีจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณที่แลเพื่อกลัวดูหาแม้เกือบตาแม่นั้นแต่แน่เอาทีบ้านเรือนสะอาดตาพูดจาสนอดีตามน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือนเจ็บดาบสิแม่ดอกบัวสิวนางฟ้าตาคอยรับตาคอยเนตาคอยไว้ตรงนี้ตอนแรกคอยได้ไหมคนดีโอ้เคยพูดหลายทีจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณที่แลเลือกตัวดูหาแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละเท่าทีบ้านเรือนสะอาดตาพูดจาสนอดีตามน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่งสะเทือนตบให้น้องๆแดนเซอร์ครับสุดยอดจริงจบไปครับเพื่อนที่ดาบอาซีนะครับเป็นของอาจารย์ชลธีทานของทั้งสองเพลงนะครับเพลงแรกก็ใช่เหมือนกันนะก็เป็นงานเพลงที่ทีมเขามาฝากนะครับที่จะฟังเพลงอะไรพิเศษนะครับมาบ่าวหรือว่านี้อยากฟังเพลงอะไรที่โปรดพิจารณาหนึ่งเพลงครับมีเพลงอะไรครับหนุ่มฉลองใช่ไหมหนุ่มทุกในวันทองเพลงที่ผมได้ร้องครับเมื่อคืนนี้มีศิลปินไทยมาครับโลนน้องโดนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยหามาตั้งคืนเจ้าทิ้งคันไทยทิ้งวันไรไม่ลืมแต่เดี๋ยวนี้วันยืนสามชื่นจะลืมลงตาเคยนั่งอยู่ริมคณะกวางกินยามาด้วยกันมีผักกะปรีน้ำปลาเรามาแบ่งปันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจพวกเราสุขสันต์ที่แลนะแจ่มจันทร์จอมวันเจ้าอยู่ที่ไหนหน้า
เพลงที่จบลงไปนี่ผมว่ารักหลานย่าโมครับรักหลานย่าโมค่ะย่าโมก็รู้นะอยู่โคราชครับผมสวัสดีครับรวยเดือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่นขับเวียนบนเที่ยวยนต์นางฟ้าแต่วันนี้ยังไม่ดีท่วมนาต้องหลับตาฝันค้าทั้งวันเรียนราชภัฏเพราะเอ็นทรานไม่ติดก็มีสิทธิ์สร้างเสริมเติมวันวาสนาทันว่ามแข่งกันคนเรานั้นเหมือนกันกับละคร
รื่องบินคอปเตอร์ขับพาเธอเที่ยวสองต่อสองหนุ่มราชพัฒอันนัดเงินทองได้แค่มองลอดรั้วมหาลัยรวยๆทุกคนนะฮะใครที่มาชมคอนเสิร์ตวันนี้หนุ่มอีสานแอวเหนือครับเพลงต่อไปสวยจริงน้องครานยักงานยักการก็เก่งเหนื่อยไหมแก้มเปล่งอายเองอยากช่วยยักงานอย่าไรอายนี้บ่มีเกียรติคร้านอายหนุ่มอีสานเรื่องเหตุการณ์อายคล่องได้แอวเมืองเหนือพบเจ้าแก้มเรือเดือออกหยุดหวังกันก่อนแดดร้อนหยุดก่อนพี่น้องพักคู่กับอายอย่าอายเลยเดือดทองอายอยากเกี่ยวดองพี่น้องอู้กำบ่ได้กันอายอยู่อีสานบ้านนั้นก็ติดริมโขงห่างไกลคิวอายก็ประสงค์อยากอายอยากฮักจริงกับสาวแม่ปิ่งน้องอยากเชียงใหม่ก็ไกลดังว่าอายยังมาก็สงสารอายหากได้ตาว่าอยากงานผ่านอายได้ก่อนเจอแม่พ่อสู่ขอตัวเจ้าชมชายแล้วพาปิกบ้านอายนั้นที่เมืองหนองคายเปิ้นจะสบายจะใช้งานเบาริมโขงห่างไกลคิ้วโป่งอายก็ประสงค์อยากมาอายอยากฮักจริงกับสาวแม่ปิ่งน้องอยากเชียงใหม่ก็ไกลดังว่าอายยังมาก็สงสารอายอยากได้ตาว่าอยากงานบ้านอายได้ก่อนเจอแม่พ่อสู่ขอตัวเจ้าชมชายแล้วพาปิกบ้านอายนั้นที่เมืองหนองคายเปิ้นจะสบายจะใช้งานเบาต่อเนื่องกันเลยครับกับการเพลงที่อยู่ในอัลบั้มโอเคลูกทุ่งสังกัดชัวร์ออดิโอ ก็เมื่อลืมได้ลืมไป
ร้องได้กอดกับคนจนหน้ามนชอบบ่นว่าเหม็นกอดคนมีขี้เบ้นเมื่อเย็นใจเต้นตาโตชื่นอกชื่นใจบัวไม่เป็นโกตกเย็นนั่งเป็นโชว์ก็อย่างนี้ถึงลืมปีชาวนาแม่ปูไข่ลงน้องคงมีไข่เต็มท้องว่ายไปตามลำคลองน้ำนองลอยน้องทาราไข่ก็เต็มตัวบัวก็ไม่มาหน้าอายและขายหน้าแม่ปูจะเป็นดารากลางแปลงสิ้นสุดกันที่น้องมีผัวใหม่ไปนานไม่ดอกทอก็หวานให้ทานเพื่อนุนบุญแรงแม่นายไข่ลงจากตรงวังจากดองแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโซโซสิ้นสุดกันที่น้องมีผัวใหม่ไปนานแม่ดอกนอกก็หวานให้ทานเพื่อนุนบุญแรงแม่นายไข่ลงจากตรงวังจากดองแสงถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโซโซจบครับปรบมือให้กับลูกศิษย์ ไม่เป็นไรครับก็มาดูงานเพลงที่หลายท่านรู้จักกับวงทองด้วยเพลงนี้ครับที่เอาหัวใจมาให้พิจารณารวดดูก็จะรู้ว่าหัวใจพี่ใหม่หรือเก่ามีบุบสลายเสียหายส่วนใดหรือเปล่าหรือมีรอยแตกร้าวผิดทางก้าวหลอกตาตรงหน้าสี่ห้องหัวใจที่นี้ยังคงไม่เอียงเป็นใจแท้ที่ใช่ใจเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมลวดลายมีแต่ความรักเปี่ยมล้นจนเต็มห้องใจที่ยินดีมอบให้โปรดรับไว้พิจารณาเมื่อไรจะรักเมื่อไรจะรู้หรือมีแฟนอยู่ก็จงให้รีบบอกมาหรือถ้ายังโสดได้โปรดจงคิดเมตตาช่วยสละเวลาพิจารณาหัวใจให้ทีที่เอาหัวใจฝากไว้เพื่อรอคำตอบที่พร้อมให้เธอทดสอบข้างในห้องหัวใจพี่หา
เริ่มมานะฮะสุดท้ายแม้เขาจะเคยผ่านพบทั้งบวกและลบมากมายผู้ชมที่ชาก็ช่างฉันเองไม่ใช่ผ้าขาวสะอาดหน้ามองอ่านความมัวมองเปื้อนของขาวๆบ่อยครั้งเคยช้ำจนคิดเลิกรักเจ็บนะเจ็บน้ำเสียจังความหวังเพพังสิ้นดีเหมือนคนใกล้ตายเข้าICUไปหรือได้ทุกนาทีช่วยให้มีแรงหายใจถึงเธอไม่ใช่คนสวยที่สุดก็จริงแต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักจนคลั่งไคล้ไม่หวานจนคนห้อมล้อมแต่ก็งามพร้อมนอกในรักที่น้ำใจแต่งามเหมือนคนใกล้ตายเข้าICUไปหรืออยู่ได้ทุกนาทีได้เธอรักษาเยียวยาชีวิตช่วยให้มีแรงหายใจถึงเธอไม่ใช่คนสวยที่สุดก็จริงแต่เธอเป็นหญิงที่ฉันรักจนทั้งใครไม่หวานจนคนห้อมล้อมแต่ก็งามพร้อมนอกในรักที่น้ำใจแสนงาม
สัญญาไว้มันไม่คลอนแคลนปานชะนีคิดถึงพี่หรือเปล่าเราแฟนกลัวอะไรกลัวเศรษฐีเมื่อไวมาพังไทยเหลือแน่กลัวหน้ามอง นึกว่าไปแล้ว สาวบ้านนาจอมแก่นอย่าลืมแฟนกอดปืนนอนกลางดินเหลือปรินกินกายระบมหนาวต้นทนผมใจฝืนเมื่อมองเดือนและดาวลอยต่ำยามค่ำคืนเพลงราตรีดังวีดวิวดังบูดพีสะอื้นยามหลับตายังคาไก่ปืนไม่ยอมรสชาติอื่นกลืนกินแผ่นดินไทยจงสุขใจเถิดน้องชาวประชาสองแขนแนวหน้าเข้าป้องภัยด้วยบุญบารมีคุ้มเกล้าเหล่าลูกชายอีกองค์พระสยามเทวาสถิตภาคฟ้ายิ่งใหญ่เป็นพลังดังศูนย์รวมดวงใจแม้เท่ารอยตีนไก่ใครอย่าแยกดินแดนขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านครับที่มาเป็นกำลังใจในค่ำคืนวันนี้ครับก็คงจะพอสมควรนะสำหรับเวลาช่วงดำรงวงทองเนาะครับผมก็ยังไงก็วันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่อาจจะฟังไม่ค่อยทำไมเสียงไม่เหมือนในแผ่น ก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าโอ้ตั้งแต่ลอยกระทงครับไม่ได้หยุดเลย คืองานยาวตลอดเลย ยาวเลยแล้วก็วันนี้ก็นั่งเครื่องมาลงที่สนามบินแล้วก็อาจารย์ไปรับมา ครับผม ครับถ้าหากว่ามีโอกาสหน้าได้มาอีกก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กันใหม่นะครับผมวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับสวัสดี ข ค อบ รับ คุณกับพี่ดำรงวงทองอีกครั้งหนึงครับ